วัสดีครับอยู่กับผมต้นไทยเจริญนะครับโอ้โหวันนี้มาเจอดินเปียกนะครับพากันออกกำลังกายทั้งวันเลยนะครับแสะดินทั้งวันนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปถามเสียโบ้ก่อนนะครับเสียโบ้บอกแย่ไข่มดแดงนะครับทั้งวันนะครับดินเปียกครับพี่น้องครับโอ้โหงานนี้เหนื่อยเลยครับมาขุดดินเขื่อนนะครับเอาไปถมโรงเรียนนะครับ400-500 เที่ยวนู่นแหละครับฝนก็ลินมาแล้วครับโอ้หน้าฝนครับเริ่มลำบากแล้วครับเอาเดี๋ยวไปถามเสียปุ๋ยก่อนครับแย่ไข่มดแดงเหมือนกันครับดูครับนี่นะครับร่องรอยนะครับกองดินแต่ละเที่ยวนะครับวิ่งไปเต็มคันรถนะครับจะเทออกครึ่งเดียวครับวิ่งกลับมาบอกครึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหเอาเสียปุ๋ยครับเป็นยังไงวันนี้เมื่อยบ่คนละฮะเสียดำทั้งวันนะครับโอ้ฟ้าก็มืดตึ๊บเลยครับดูครับโอ้ปากดุนไปแรงเหรอวะไหนช่วยได้อีกครับย่างยิ้มไหมเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดูของผมมานะครับจะติดเยอะไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหตายแล้วเกือบครึ่งกระบะครับโอ้โหขนาด2 เที่ยวนะครับนี่2 เที่ยวแสะทีนะครับยังติดขนาดนี้นะครับโอ้โหงานเข้าเลยครับแต่แสะง่ายนะครับเพราะว่ามันดินมันไม่มีน้ำหนักนะครับมันเป็นดินทรายเหลืองครับแต่ก็งงเหมือนกันทำไมมันเทไม่ออกนะครับงานนี้เหนื่อยแน่นอนครับรถเลอะหมดเลยครับหน้าฝนครับล้างมาเลี่ยมๆครับโอ้โหเอาเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หยอดบัตรนะครับเดี๋ยวไปดูของเสียปุ๋ยก่อนครับนี่ครับใช้ปลูกจระบีเลยนะครับ นี่ครับนี่น้องมิชลินนั่งด้วยนะครับนี่ครับสอดใส่นี่นะครับแล้วก็เปิดฝาเอานะครับตอนเย็นเพราะว่าประตูก็จะได้ไม่ต้องเปิดนะครับกระจกก็ไม่ต้องเปิดครับฝุ่นเข้านะครับหยอดนี่เลยนะครับบัตรครับบัตรคิวครับนี่เดี๋ยวไปดูของเสียโบกันมาครับนี่ครับกระปุกสอดบัตรของเสียโบนะครับนี่ครับนี่ฝานะครับนี่ครับเหมือนกับปุกประแดกเลยนะครับนะครับเฮ้ยเบียร์มันถอนแน่พี่ก็เบียร์ไหนนี่จอนเย็นครับเรื่องงานแล้วครับในเวลาจวดแล้วนะครับอาบน้ำผมไม่ได้อาบน้ำแต่วันโอเคครับเดี๋ยวก็ต้องไปแซะดินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ